วันที่3วันนี้ที่พระตกหนักจัดบรรยากาศแล้วโอ้ไปโอ้ยขาขึ้นผิดท่าเกือบเจ็บยืดสุดฉันจะรอดไหมวันนี้ไปรุ่มเตี้ยมเดสา
พักก่อนบ๊ายบายประสบความสำเร็จดีแต่ดีไซน์ยาวๆดีไซน์สักทีฉันลืมนาฬิกา1 รอบวอร์มอัพแดดออกแล้วฟ้าเปิดนิดๆแต่ลมก็ยังแรงอยู่บ้างแต่หิมะตกฟู่ๆไม่มีแล้วไปรุ่ย
ชุบรอบนี้ลมเยอะเหมือนกันนะ แต่ไม่ได้ลมแรงฮะเล่นอีกสักรอบ2 รอบนะโอ้ยลมกลับมาแรงอีกแล้ว